วันนี้ก็กลับมาพบผมยานี้แล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับท่อมวันนี้ผมจะมาเตรียมการทำที่พักนะครับน่าจะเป็นเสาแล้วก็เป็นโครงพื้นครับมี FC ส่งของมาให้ผมไปรับมาแล้วนะครับของคุณยายบัวนะครับขอขอบคุณคุณยายบัวเรืองธีรเสร็จนะครับที่ส่งมาให้ผมครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยครับทุกคนโอ้มีกระดาษครับอันนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดของที่ส่งมานะครับโอ้มีหลายอย่างมีทั้งยาพารามีทั้งยาหม่องหลายๆอย่างนะครับอันนี้เอาไปใช้ในการเดินป่าได้เลยนะครับแก้วกาแฟซอสมะเขือเทศโอ้โหมีเกือบทุกอย่างครับไฟทลายโจรและมีถ้วยชามของน้องหมาด้วยครับขอบคุณมากครับโอ้โหนี่ครับถ้วยชามของน้องเคกับน้องขาวครับขอบคุณครับนี่จะมีขนมข้าวโพดอันนี้อร่อยมากครับมีกาแฟมีผงพะโล้ครับทุกคนขอบคุณมากครับแล้วก็จะมีอันนี้ขนมทุเรียนโอ้มีหลายอย่างครับลูกอมรสมะขามครับจะมีพลาสเตอร์ปะแผลนะครับเป็นห่อใหญ่เลยทุกคนขนมมีหลายอย่างครับมีซอสแล้วจะมีเสื้อด้วยครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ส่งมาให้ผมนะครับมีทั้งยาหลายๆอย่างนะครับผงพะโล้ขนมครบเคี้ยวนะครับแล้วก็มีกาแฟมีไฟแช็กนะครับไฟแช็กตัวนี้ราคาก็ขึ้นนะทุกคนอันนี้ได้มาเยอะเลยครับเราเดินป่าเอาไปนี่คือใช้ได้ดีเลยครับแล้วก็จะมีเสื่อที่ใช้ปูนอนนะครับไฟฉายคาดหัวครับขอบคุณมากนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนครับก็มีแต่คำอวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นคุณยายบัวหรือว่า FC ทุกคนครับก็ขอให้เงินทองมีเงินมีทองใช้โดยไม่ขาดมือนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับขอบคุณมากครับส่วนที่พักของผมครับผมคิดว่าผมจะต่อเติมเฉพาะระเบียงนะทุกคนเพราะว่าที่ตรงนี้นะครับมันก็จะใช้ว่าไม่ใช่ที่ดินของผมนะเป็นของน้องชายนะครับดังนั้นผมจะทำชั่วคราวคือจะต่อเติมออกไปก่อนนะครับคือตรงนี้เป็นที่ลาดชันนะครับแล้วก็มันก็มีต้นไม้ใหญ่ที่อันตรายเยอะนะครับดังนั้นผมจะหาที่มันเหมาะสมกว่านี้นะครับส่วนที่พักตรงนี้ผมก็จะใช้ไปก่อนนะครับจะต่อเติมออกมาก็นิดหนึ่งนะเป็นระเบียงเฉยๆนะครับเพราะว่าดูแล้วมันก็อันตรายมีต้นไม้ใหญ่ที่ต้นหนึ่งครับแล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นลำธารนั้นทุกคนผมกลัวว่าเวลาน้ำป่าหรือว่าฝนตกหนักๆเนี่ยอาจจะมีน้ำป่าครับดังนั้นป้องกันไว้ดีกว่านะครับก็จะแค่ต่อเติมเฉยๆนะครับให้มาฟังพอสมควรก่อนเพื่อที่จะให้น้องขาวน้องเกดขึ้นมาได้นะครับยังไงวันนี้ผมจะไปเอาไม้ไผ่ที่ผมแช่น้ำไว้นะครับออกมานะครับแล้วก็ผมจะขุดหลุมแล้วก็มาใส่เสานะครับลองดูนะครับว่าวันนี้ผมจะทำออกมาได้ประมาณไหนนะครับช่วงนี้ฝนตกน้ำก็จะไหลแรงมากครับ
ภัยที่ผมแช่ไว้นะครับเดี๋ยวผมต้องล้างก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อน้ำลงมาดีกว่าครับทุกคนบ้านนะครับก็เอาไว้ที่นี่ประมาณสัก1 วันก่อนครับปล่อยให้มันแห้งนิดนึงก่อนครับ
เครื่องแกงวันนี้นะครับก็จะมีพริกกับกระเทียมนะครับส่วนอันนี้จะเป็นถั่วแขกนะครับแล้วก็เนื้อหมู3ชั้นนะครับก่อนอื่นก็มาตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับเวลาตำก็ตำพอดีไม่ต้องให้ละเอียดเกินไปนะครับพอแตกนะครับใส่น้ำมันลงไปแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เครื่องแกงนะครับต่อไปก็ใส่หมู3 ชั้นลงไปเลยครับต่อไปก็ใส่ถั่วแขกนะครับใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับใส่ซอสหอยลงไปครับพอประมาณครับใส่น้ำลงไปนิดนึงครับเพื่อที่จะให้ถั่วแขกสุกเร็วนะครับทุกคนวันนี้ก็มาฉลองถ้วยอาหารใหม่ที่ FC ส่งมาให้น้องเคน้องเขานะครับเดี๋ยวเราให้อันนี้ก็มีจานที่แยกให้น้องแล้วครับวันนี้นะครับผมต้องขุดทางขึ้นมาฝั่งนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ
ยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูจนจบคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาติชมเข้ามาติดตามนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับไม่มีอะไรที่จะให้นะครับก็ขอคำอวยพรนะขอให้ FC ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ